ปแรกก็คือไปที่โปรตุเกสที่พักอยู่ติดสถานีดับเพลิงร้างกลัวผีทริปไหนมันที่สุดเวเนซุเอลานางงามเยอะๆเนี่ยนะเราก็ต้องไปที่นี่ให้ได้คิดว่าฉันจะโดนปล้นก็เป็นทริปที่พกเงินสดเยอะมากแล้วก็แบบซ่อนเงินตามที่แปลกๆตามร่างกายอ่ะซ่อนเงินจนบางทีหาเงินตัวเองไม่เจอมันเป็นจุดเปลี่ยนของไอโรมาโลนะเวลาทำวอล์กนี่แขนต้องแข็งแรงนะใช่พี่ต้องอย่างเงี้ยค่ะใช่หน้าเราจะขยายใหญ่ถูกไหมงั้นพี่เสียสละยืนตรงนี้อันนี้แพนลงมาใช่แล้วก็แพนลงมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เพื่อให้คนเห็นเราก็จะแบบอย่างนี้นี่เศรษฐีรวยทรัพย์200ขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บเห็นกลับกล้องปุ๊บสวัสดีฮะนี่เศรษฐีรวยทรัพย์200เป็นไงครับพี่เมื่อยแขนดิพี่พอเข้าใจแล้วล่ะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ Amazing เดินเครื่องนะครับเราเดินมาที่ตลาดต้นไม้นะครับโอ้โหนี่อยู่คลอง15มั้งฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเลือกซื้อต้นไม้มงคลนะครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นวอล์กครั้งแรกของผมเลยทีเดียวนะครับโอ้โหการพูดคนเดียวนี่มันพูดยากเหลือเกินเดินทางคนเดียวก็ยากวันนี้สงสัยต้องหาเรียกว่าโปรเฟชชั่นอลในการทำวอล์กที่เดินทางคนเดียวไปไหนคนเดียวพูดคนเดียวเก่งๆวันนี้อยู่กับน้องสาวคนนี้เลยครับนี่น้องมิ้นครับไอโรมาโลนะครับต้องบอกว่าวันนี้ชวนมานะครับสอนพี่หน่อยว่าการทำวอล์กพูดคนเดียวแบบนี้ต่อหน้ากล้องไปเรื่อยๆแบบนี้มันทำยังไงมันยากนะเนี่ยไม่ยากครับพี่เดี๋ยวมิ้นสอนจริงเหรอมิ้นสอนได้แน่นะได้โอ้โหก่อนมิ้นจะสอนเนี่ยเดี๋ยวเราไปอัปเดตชีวิตกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มิ้นเป็นยังไงบ้างได้เลยค่ะเราเดินไปที่เลยครับเดินไปด้วยพูดไปด้วยตอนนี้ตกนะครับใช่ไหมแล้วแขนมันต้องแข็งแรงมากเลยนะถึงจะทำอย่างนี้ได้อะเอาละครับถึงเวลาคุยกับว่ายูทูบเบอร์สาวคนดังเลยคนนี้ที่ออกเดินทางเพียงคนเดียวแต่คนติดตามนี่โอ้โหหลายล้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้อยู่กับน้องมิ้นนะครับไอโรมอโลนนะครับวันนี้ไม่อโลนเพราะมีนั่งอยู่ด้วยAmazing นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเรามาคุยอัปเดตชีวิตกันดีกว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับมิ้นสนุกดีค่ะทำอะไรบ้างช่วงนี้เป็นช่วงกำลังเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีหน้าค่ะโอ้โหก็เตรียมไว้3โปรเจกต์3โปรเจกต์ใช่ก็เลยวุ่นๆมากกระซิบบอกได้ไหมประมาณไหนยังไงก็อันแรกที่ตั้งใจจะเริ่มทำก็คือจะลงไปสอน YouTube กับเด็กๆให้เด็กๆทำ YouTube มีช่องของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะในชุมชนอันนี้ก็วางแผนร่วมมือกับหลายฝ่ายอยู่เหมือนกันก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ปะอันนี้เป็นความต้องการพอดีเลยเดี๋ยวไปโปรเจกต์แรกที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปเรียนด้วยได้ไหมได้เรียนเป็นยูทูบเบอร์นี่โปรเจกต์แรกใช่นี่เป็นโปรเจกต์แรกอันที่2ก็จะเป็นโปรเจกต์ท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งก็จะเอาวิธีใหม่มาใช้ในการเลือกสถานที่นะคะค่ะ Key Message ก็คือเราเชื่อว่าทุกที่มีของดีอันนี้ต้องรอติดตามอันนั้นแน่นอนทุกที่มีของดีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปหาหรือเปล่าวันนี้มาถามที่มาที่ไปสำหรับมิ้นดีกว่าก่อนที่จะมาทำไอโรมาโลนเนี่ยมิ้นเป็นคนเที่ยวคนเดียวไหมเที่ยวคนเดียวมาก่อนเราก็เลยเริ่มต้นทำไอโรมาโลนตั้งแต่อายุเท่าไหร่เวลาบอกเราเที่ยวคนเดียว23ค่ะทำไไมถึงตัดสินใจวันนี้ฉันจะออกเดินไปเที่ยวคนเดียวคือตอนนั้นน่ะมิ้นจริงๆแล้วมิ้นก็เรียนอยู่ประเทศสเปนแล้วก็ได้ไปทำงานเป็นแบบไกด์ของ Free Walking Tour อะไรอย่างเงี้ยค่ะทริปแรกก็คือไปที่โปรตุเกสพังมากทริปแรกพังแล้วแบบโอ๊ยฉันไม่อยากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช้คำว่าพังมากเลยเหรอพังมากเกิดอะไรขึ้นก็คือไปถึงแล้วว่าโอ๊ยเดินทางคนเดียวมันเหงามากเลยอ่ะแล้วเราก็เป็นคนกลัวผีเลือกที่พักก็ยังไม่ดีพอไปถึงก็แบบที่พักอยู่ติดสถานีดับเพลิงร้างอะไรเงี้ยเราก็กลัวผีก็ต้องรีบย้ายที่พักโดนไล่ออกจากที่พักแบบตั๋วเครื่องบินโดนแคนเซิลอะไรคือมันนี่มันยิ่งกว่าพังนะไม่ใช่พังธรรมดานะโอ้โหร้องไห้ยับเลยกลับมาไม่ล้มเลิกความตั้งใจไปเลยไม่เอาอีกแล้วมันเหมือนคนนั่งโรลเลอร์โคสเตอร์นิดนึงพอเหมือนถ้าเรากลัวปุ๊บเราต้องรีบขึ้นอีกรอบนึงเพราะไม่งั้นมันจะแบบฝังเราก็เลยไปอีกรอบนึงคือซ้ำให้มันหายเลยใช่ทริปโปรตุเกสพังไหนทริปไหนแก้ตัวไปแถวบอลข่านค่ะก็จะไปมอนเตเนโกรมอนเตเนโกร
อยู่ติดๆกัน กำลังทบทวนอยู่ จำไม่ได้ก็ได้ ใครเปิด Google Map หน่อย อันนี้คือแบบ10 ปีที่แล้วแล้ว มันนานใช่ คือไปแถวบอลข่าน ไปกี่ประเทศ แล้วก็ประมาณ3 ประเทศค่ะ 3 ประเทศ แล้วก็สนุกมาก ทริปนี้ห่างจากทริปแรกนานไหม ไม่กี่อาทิตย์เลยค่ะ ไปซ้ำให้มัน ใช่ หาย ซ้ คราวนี้แสดงว่าต้องเตรียมตัวมาดีกว่าเดิม ำตัวดีกว่าเดิม ทำอะไรบ้างกันบ้าน การบ้านหาที่พักที่แบบคนอยู่เยอะ ไม่ ๆเราจะ ร้า ได้ น เราจะได้ไม่กลัวผีแล้ว คน โอเค เยอะๆหากิจกรรม อ่า ว่ามันจะแบบเราจะได้มีเพื่อนเพราะว่าเป็นคนขี้เหงา อ่า เวลาเที่ยวคนเดียวถ้าไม่มีกิจกรรมก็จะเหงาเราก็จะอัดโปรแกรมเข้าไปว่าเอ้ยที่นี่มีกิจกรรมนี้ที่นี่มีกิจกรรมนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็วางแผนรัดกุมขึ้น แสดงว่า แล้วก็ ทริปนั้น สนุกมาก คือกิจกรรมแน่นเลย โอ้สนุกมาก ไปกี่วัน ไปประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ 2 อาทิตย์ ใช่ค่ะก็นั่งรถบัสไปเรื่อยๆแล้วก็นอนโฮสเทล แบบ งั้นแสดงว่าแก้ตัวสำเร็จ ใช่ใช่ ทริปนี้มันทำให้รู้สึกว่าเอาล่ะการไปเที่ยวคนเดียวมันก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ใช่สนุกมากหลังจากนั้นก็ยาวอ่ะเนี่ย หลังจากนั้นก็เที่ยวยาวเลย ใช่ใช่ ทริปแรกที่ออกไอโรมาโลนเลยคือ ทรานไซบีเรียค่ะ ทรานไซบีเรียเลย ใช่ค่ะ ทำไมถึงเลือกทริปเนี้ย ตอนนั้นได้แรงบันดาลใจจากพี่เรย์ โอ้โห ใช่ไหมตอนนั้นยุคนั้นแบบพี่เรย์คือแบบไอดอลมาก ต้องที่เที่ยวกันอย่างเงี้ย ๆใช่แล้วก็รู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจเราก็เลยเอาบ้าง ทริปนั้นกี่วันนะ 5 สัปดาห์ค่ะ 5 สัปดาห์ ไปคนเดียว ไปคนเดียวเลย เป็นแบบทริปเปิดไอโรมาโลนเลย อื้อหือ ใช่ ตั ส ดสิ นุ น ก ใจ สนานมาก วางแผนยังไงบ้าง เราก็วางแผนว่าโอเค ตรงไหนที่ต้องใช้วีซ่าเราก็จะวางแผนดีๆ เพราะมันต้องยื่นวีซ่า ก็จีนก็วางแผนดีมองโกเลียก็ไม่ต้องใช้วีซ่าเราก็จะหลวมๆเบื่อเมื่อไหร่ค่อยออกแล้วก็รัสเซียมันอยู่ได้เดือนหนึ่งเราก็ไปเค้าเซิร์ฟฟิ้งตอนนั้นก็ไปนอนโซฟาบ้านคนเลยก็ไปเค้าเซิร์ฟฟิ้งแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่แป๊บเดียว แต่ว่าเขาพาไปเดินป่ามันก็เลยแบบไกลตายอยู่เกือบออกมาไม่ทันเดือนนึง โอ้โห วีซ่าเกือบหมดแล้วก็รีบออกมาใช่ค่ะ นั่นคือทริปแรก ก็คือเดือดพอประมาณนึงเหมือนกัน ไปแบบเนี้ย สนุกมาก ความสนุกนี่เรารู้อยู่แล้ว ค่ะ แต่มันก็ต้องมีความกังวลความกลัวบ้างไหมในการที่เวลาเราไปแต่ละทริปเนี่ยมันเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไง ใช่ แล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียว ใช่ ทำยังไงอ่ะ มันก็อาศัยความเชื่อใจเยอะเหมือนกันนะคะ เชื่อใจ หมืนว่าเหมือนแบบ เชื่อใจ เชื่อใจตัวเองด้วยว่าเราจะใช้สัญชาตญาณได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เชื่อใจมนุษย์โลกคนอื่นๆด้วยว่าเขาก็คนไม่ได้เป็นคนใจร้ายเราคิดแบบนี้นะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะโชคร้ายขนาดนั้นด้วยป่ะ เรารู้สึกว่าปกติแล้วมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เหตุผลที่คนจะทำร้ายเรา ก็คือถ้าเขาไม่มีเงินหรือเขาจะปล้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งดังนั้นเวลาเราเดินทางเราก็จะแต่งตัวแบบ สบายที่สุดไม่มีอะไร ใช่ก็เสื้อยืด ไม่เตะตาพูด ไม่ ง่ายๆ เตะเลย เสื้อยืดกางเกงรองเท้าแตะ กล้องก็จะเยินๆหน่อยสมัยนั้นยังพกกล้องใหญ่เดี๋ยวนี้ก็คือกล้องเล็กละสมัยนั้นกล้องใหญ่แล้วก็แบบพันผ้าเทปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไม่สะพายไว้ข้างนอกก็จะเก็บไว้ในกระเป๋าตลอดเวลาเงินอะไรเราก็จะแบบม้วนเล็กๆเก็บตามที่ต่างๆแบบผู้หญิงเขาก็จะมีที่เก็บในที่แปลกๆของเขาอะไรเงี้ยกระจายเก็บอะไรเงี้ยค่ะเราก็ศึกษาตรงนั้นแล้วก็ตอนกลางคืนก็ไม่ออกข้างนอกเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงมันมีข้อจำกัดของมันแหละใช่ มันก็เหมือนมีข้อควรระวังแล้วก็จะคอยถามที่พักตลอดว่าที่ไหนไปได้ที่ไหนไปไม่ได้เพื่อเรารู้สึกว่าคนท้องถิ่นน่ะจะมีความเข้าใจในพื้นที่ได้ดีกว่าคือต้องบอกว่าแต่ละทริปเราก็เรียนรู้เชื่อว่ามิ้นก็เรียนรู้อะไรมาค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันบางทีก็ไปอะไรที่แบบบางทีพี่ติดตามอยู่พี่ก็โอ้โหนี่ผู้หญิงคนเดียวกล้าไปอย่างนี้เลยเหรอมันมีแบบว่าเขาเรียกอะไรมินไม่ได้อยู่ดีตื่นขึ้นมาแล้วมินก็ไปกระโดดขึ้นรถไฟถ่านหินแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยมินก็ค่อยๆเริ่มของมินก็ค่อยๆไปอะไรมีสเต็ปของ challenge ตัวเองอยู่ตลอดเวลาใช่เหมือนเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆการที่เราได้เห็นอะไรมันเยอะๆเนี่ยแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่แบบน่าสนใจน่าค้นหามากกว่าเดิมใช่วันนี้เดินทางมาจะ10 ปีแล้วใช่ปะพูดแล้วบอกอายุเลยใช่ค่ะไม่เราใช่ค่ะคุณเดินทางคนเดียวนะมิ้นเดินทางคนเดียวแต่พวกพี่เนี่ยติดตามทุกคนเนี่ยติดตามอีกไม่รู้ต้องกี่ล้านคนติดตามกันไปเที่ยวกับมิ้นด้วยมีที่ไหนที่อยากไปอีกไหมเยอะมากทุกวันนี้ยังเยอะมากเดี๋ยวนะเราไปเยอะมาขนาดนี้ยังมีอีกเหรอใช่พอยิ่งเราไปเราก็ยิ่งได้รู้จักว่าโหมันมีความหลากหลายเยอะมากมันมีพื้นที่ที่เรายังไม่รู้อีกมากคือยิ่งเราเดินทางเยอะยิ่งรู้ว่าเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะก็เลยยังอยากออกไป explore อีกจริงๆแล้วมันมีชนเผ่าหนึ่งที่มิ้นสนใจมากอยู่ที่นั่นเขาอยู่
กินกับวัวเลยอะแล้วเขาก็ใช้อุจจาระวัวในการคลุมร่างกายแล้วก็แปรงฟันใช้ฉี่วัวในการสระผมแล้วเราสนใจมากเพราะเราอยากจะรู้ว่าการอยู่อย่างเงี้ยเป็นยังไงและไอความหมายของการอาบน้ำอ่ะที่มนุษย์ต้องแบบอาบน้ำต้องสะอาดต้องอะไรเงี้ยมันเริ่มตอนไหนทำไมอุจจาระกลายเป็นสิ่งสกปรกทำไมแบบแล้วการอยู่แบบนี้ชนเผ่านี้เขาอยู่อย่างนี้ได้คือเขามีความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืนสู่ธรรมชาติมากหมายถึงว่าเขาใกล้ชิดกับธรรมชาติมากอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะมินก็สงสัยมินอยากเข้าใจเรื่องนี้ก็ตั้งเป้าไว้ใช่เราก็อยากจะรู้ว่าทำไมแล้วมันก็ของเราแล้วมันทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยที่ชนเผ่าที่เซาท์ซูดานค่ะเซาท์ซูดานถามว่าเดินทางเยอะมาขนาดนี้มีจังหวะไหนโมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าเราเฉียดความตายมีป่ะมีลองเล่าให้พี่ฟังตอนนั้นอยู่เนปาลแล้วก็แผ่นดินไหวช่วงที่แผ่นดินไหวหนักๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอันนั้นน่ะแม่เราเครียดที่สุดในชีวิตของเขาละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะออกมาได้ไหมออกมาได้เมื่อไหร่แล้วแบบสถานการณ์ธรรมชาติมันควบคุมไม่ได้แล้วมันก็มีเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ second wave เป็นแบบ third wave เป็นอะไรเงี้ยใช่เป็นแล้วอันนั้นน่ะคือกลัวมากแล้วก็ตอนนั้นบาดเจ็บเพราะว่าหมอนรองกระดูกปริ้นเราก็เดินถ้าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งที่รู้สึกว่าคือเราอยู่ในเหตุการณ์เลยที่แบบแผ่นดินไหวแล้วก็ตึกถล่มลงมาใช่แล้วก็คืออยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ทางเดินไปเบสแคมป์นั้นกลัวสุดโอ้โหนี่วันนี้มาฟังประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าจากคนที่เดินทางคนเดียวไปนี่ถือว่ารอบโลกยังถ้าเอาทวีปน่าจะครบอยู่แล้วครบหมดแล้วค่ะครบหมดแล้วด้วยถูกป่ะใช่ค่ะโอ้นี่200กว่าประเทศหมดแล้วเหรอไม่หมด100กว่าประเทศ100กว่าประเทศแล้วใช่แต่ว่าครบทุกทวีปอ่ะงั้นเรียกมาหลายทริปแล้วที่สำหรับมิ้นไปท่องเที่ยวมาทริปไหนมันที่สุดสำหรับเราเวเนซุเอลาค่ะขี้อนาคอนดานะเห็นเหลืองๆเนี่ยเขาบอกว่าเวลาอนาคอนดามันกลัวมันจะขี้ออกมานะเป็นระบบการป้องกันตัวเองอย่างนึงประเทศที่แบบนางงามเยอะๆเนี่ยนะใช่มันมีอะไรมันอ่ะเราชอบเรื่องอัพมากหนังที่เป็นคุณปู่ค่ะแล้วเขาคือซีนในหนังเรื่องเนี้ยมันมาจากเวเนซุเอลามันมาจากเทือกแนวภูเขาโรไลมาแล้วเราแบบยังไงเราก็ต้องไปที่นี่ให้ได้อะไรเงี้ยไม่ว่าฉันจะโดนปล้นก็ตามอย่างนี้เหรอไม่ตอนนั้นคือเราแบบพยายามหาวิธีมากๆในการที่แบบฉันต้องซ่อนเงินเนี่ยคือทำการบ้านดีมากแล้วก็บอกแม่ว่าเราจะพกเงินไว้จำนวนหนึ่งติดตัวถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะใช้เงินจำนวนนี้ในการเอาตัวเองออกมาให้ได้ออกมาก็เป็นทริปที่พกเงินสดเยอะมากแล้วก็แบบซ่อนเงินตามที่แบบแปลกตามร่างกายอ่ะพูดง่ายๆแปลกแบบซ่อนเงินจนบางทีหาเงินตัวเองไม่เจอว่าเราไปซ่อนอยู่ตรงไหนวะมันเป็นจุดเปลี่ยนของไอโรมาโลนะมันทำให้เราอ่ะกล้าไปในที่ที่คนบอกว่าไม่ควรไปเยอะขึ้นนึกออกไหมคะเพราะว่าเราได้ยินชื่อเสียงเข้ามาว่าโอ้โหอันตรายตั้งแต่วินาทีที่ลงสนามบินเลยตั้งแต่ก่อนไปแล้วเราได้ยินมาตลอดได้ยินมาแบบนี้แต่พอไปจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่อันนี้นี่คือประสบการณ์มีส่วนแล้วผิดคาดไหมเอธิโอเปียเนี่ยนะใช่สวยแบบสวยงงคือไม่คิดว่าคือเรารู้แหละว่ามันเราก็ทำกันบ้านก่อนไปนะกันบ้านดีกันบ้านแน่นดูคลิปดูอะไรแต่พอถึงแล้วแบบโอ้มันสวยอ่ะมันคือธรรมชาติแล้วเอธิโอเปียไม่เคยถูกโปรโมทด้านนี้มาก่อนนี่สิ่งที่เมื่อกี้ที่พูดมานึกไม่ออกเลยนะไม่ออกใช่ไหมอาหารอร่อยไหมอร่อยมากค่ะมีอะไรบ้างมีอะไรทิปมันจะเป็นแป้งถาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมแบบแต่ว่าต้องใช้เวลาในการเข้าใจมันนิดนึงเพราะมันกินเข้าไปแล้วมันเปรี้ยวมากพี่เคยชิมยังคะพี่เคยเห็นที่เขาแบบมันจะวางแบบเป็นเพลทใหญ่ๆเลยใช่ป่ะใช่มีร้านที่ไปลองกินได้ค่ะมันชื่ออะไรนะมันจะเป็นทิปส์ค่ะเขาเรียกแป้งทิปส์แล้วก็หรือว่าอินเจราอะไรแล้วก็กินกับเนื้อมั่งไม่ก็เป็นแบบมังก็ได้ไม่มังก็ได้แล้วก็จะฉีกกินแต่ฟังจากที่ประวัติของมิ้นมาต้องบอกว่าคุณแม่นี่เป็นผู้ผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้มิ้นแบบกล้าออกมาทำไอโรมาโลนแบบนี้เลยคุณแม่เป็นคนปลูกฝังการท่องเที่ยวให้เราคือจริงๆแม่ตอนวัยรุ่นนี่แม่ชอบเที่ยวมากแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วย
เขาเรียกอะไรเงื่อนไขชีวิตคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ละยุคไม่เหมือนกัน และการที่มินได้มาเที่ยวมินถือว่าเป็นความโชคดีมากที่แม่แบบเข้าใจสนับสนุนอันนี้คืออันนี้ต้องยกให้แม่จริงๆก็คือในสมัยนั้นแม่ไม่ได้มันไม่มีบอกเกิดทุกคนก็ต้องทำงานต้องใช่ไหม เทคโนโลยีไม่สะดวกขนาดนี้แล้วก็จะไปที่หนึ่งนี่ขอโทษนะ ต้องถามเช็คแผนที่ถูกเปล่าเราไม่มี GPS ไม่มีเราไม่รู้ตำแหน่งของเราว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกอ่ะใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าคนละยุคมันก็แตกต่างกันนั่นสมัยก่อนเคยถามคุณแม่ไหมคุณแม่เที่ยวคนเดียวปะไม่แม่ไปกับเพื่อนแม่ชอบไปแบบกางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยกับคุณแม่ก็ขาลุยเหมือนกันนะเนี่ยลุยแม่ลุยมากแล้วแม่กินแปลกกว่ามินอีกคือแม่เป็นคนกินได้ทุกอย่างมากๆเหมือนกันนี่คือได้แม่มากินได้แม่บอกว่าไม่ตายฉันเข้าปากเลยแกมันกินมันไม่ตายแกก็ชิมดิอันนี้คือเรื่องจริงนี่คือคุณแม่เลยแม่ก็จะกินได้ทุกอย่างใช่มันก็เลยทำให้เราเวลาเราไปไหนเรากินได้ทุกอย่างเหมือนกันเรียนรู้จากแม่บอกว่าถ้าไม่ตายแล้วกินได้แล้วโอเคได้หรอนะโอ้โหนี่ต้องบอกคุณแม่นี่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดมิ้นท์ไอโรมาโลนเลยนะครับแต่เขาก็เอาจริงๆคุณแม่ก็ใช้ความอดทนเยอะเหมือนกันนะอดทนเกี่ยวกับแม่ก็ค่อยๆแบบลองให้ไปซัมเมอร์แล้วเป็นยังไงซัมเมอร์ยาวขึ้นเป็นยังไงลองไปแบบมีคนดูแลไม่ค่อยมีคนดูแลไปใกล้ๆแล้วจนสุดท้ายก็แบบจนสุดท้ายเป็นอย่างนี้เลยใช่ก็คือเขาทำอย่างรู้ว่ามันก็ปลอดภัยได้ประมาณนี้แหละเขาก็มีสเต็ปในการที่จะทำให้เขารู้สึกว่าใช่เขามั่นใจว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วเราก็สามารถไปท่องเที่ยวแบบสไตล์แบบนี้ได้เพราะการไม่ให้ไปมันง่ายกว่าถูกเขาบอกไม่ให้ไปจบล็อกอยู่บ้านก็สบายใจไงแต่ว่าการให้ไปมันแบบมันคือชีวิตมันต้องมีสเต็ปในการที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจซึ่งกันและกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณแม่ก็เป็นคนที่เลี้ยงเราเก่งมากเลยนะย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ดีกว่าที่บอกว่าจะมีโปรเจกต์ที่เรียกว่าไปสอนน้องๆทำวอล์กทำอะไรแบบนี้วันนี้รับนักเรียนคนแรกก่อนได้ไหมได้ค่ะรับนักเรียนคนแรกก่อนได้ไหมสอนพี่หน่อยซิว่าการแบบถือกล้องคนเดียวทำอะไรคนเดียวแล้วพูดคนเดียวมันทำยังไงอะพี่บางทีก็งงๆเหมือนกันว่ามันทำได้เปล่าอะสอนได้ไหมได้ค่ะพี่งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับได้ค่ะเอาละแล้ววอล์กนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่าเรามีโจทย์นะครับให้พี่กับน้องมิ้นมาเลือกซื้อต้นไม้มงคลในงบ500 บาทนะอันนี้ยังไม่รู้แหละอันนี้5เลยดิ5 ล้านบาทถ้า5 ล้านบาทพี่ว่าเราซื้อที่ปลูกไปเลยดีกว่าไหม500 บาทพอในการที่จะเรียกได้ว่าซื้อต้นไม้มงคลค่ะเวลาทำบล็อกนี่แขนต้องแข็งแรงนะใช่พี่ต้องแบบพี่ต้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็ต้องเหมือนหันต้องหันไปต่อหนูผอมๆแบบนี้ทำไมหนูจะถือได้นานกันอย่างนี้เลยเหรอมันใช่ถ้าพี่แข็งแรงมากพี่ต้องถือไว้อย่างนี้แล้วก็ห่างๆด้วยเพราะไม่งั้นหน้าเราจะขยายใหญ่ถูกไหมงั้นพี่เสียสละยืนตรงนี้ก็นะฮะผีรวยทรัพย์เราต้องแพนลงมาใช่เราก็แพนลงมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็เพื่อให้คนเห็นเราก็จะแบบอย่างนี้นี่เศรษฐีรวยทรัพย์200 บาทแล้วพี่ก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ฟึบเห็นจับกล้องสวัสดีฮะนี่เศรษฐีรวยทรัพย์200อันนี้วาสนา9 ชั้นถูกต้องค่ะพี่ถูกต้องเดี๋ยวนะครับพี่นุ๊กค่ะพี่นุ๊กขยับมาอย่างนี้นี่อยู่นี่ผมยืนอยู่ที่ร้านอะไรครับพี่สวนลุงเพ้งค่ะนี่ต้นไม้อะไรครับวาสนา9 ชั้นค่ะวาสนา9 ชั้นใช่ค่ะจุดเด่นของมันคืออะไรพี่ก็ปลูกแล้วจะมีโชคลาภวาสนาอยากมีวาสนาบ้างโอเคได้เลยค่ะ9 ชั้นเลยนะคะไม่ใช่ชั้นเดียวธรรมดา60 บาทค่ะโอ้โหนึกว่า90 บาทชั้นละ10 บาท60มิ้นต่อหน่อยต่อได้ค่ะแต่ลดไม่ได้ค่ะแล้วทำไงฮะถ้าซื้อในราคานี้เลยสิคะถูกแล้วอันนี้เท่าไหร่นะ60 บาทค่ะหมดไปแล้วนะ60 บาท60ต่อไปไปมีอะไรต่อดีครับพี่นุ๊กไปแล้วพี่ต้องยื่นออกไปค่ะยืดพี่อย่าลืมต้องทำไมชีวิตบล็อกมันยากนี้มาตรงไหนนี่แล้วก็ต้องถูกต้องเศรษฐีใหม่ค่ะนี่เศรษฐีใหม่มินช่วยถือไหมคะทำไมฮะมินจะช่วยถือมินจะเอามาใกล้ๆอย่างนี้ต้องมาใกล้ๆด้วยใช่จะได้บอกว่านี่ใบเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นไม้ใบด่างอันไหนพี่ลองอธิบายที่ต้นมันเป็นไงนี่ต้นเป็นไงนะคะคุณพี่ก็เป็นใบด่างๆนะคะดูนะคะใบจับได้ใช่ไหมคะจับได้ค่ะจับได้ไม่ทันละจับได้แต่เดี๋ยวด่างแล้วติดมือเลยนะพ่นสีนะคะไม่พ่นสีนะนี่นะคะก็คือใบจะเป็นแบบ
อย่างนี้เลยดังๆอ๋อแล้วก็ทรงเป็นแบบนี้ เป็นไม้ร่มดำไรไม่ต้องรดน้ำเยอะ อืม ดูแลง่าย ดูแลง่าย อืม งั้นไปต่อกันเลยครับพี่นุ๊กครับไปไหนดี พี่เอถืออย่างนี้เลยค่ะถือตรงกลางถือตรงกลาง บารมี เสริมบารมี พี่ลูกไปแล้วไม่ทำละ อันนี้ค่ะ พี่นุ๊กเห็นใจน้องเอนิดนึงน้องเอไม่เคยถือเอายังไงนะ เสริมบารมีค่ะ เสริมบารมี ใช่ค่ะ จุดเด่นคืออะไรพี่ ก็ชื่อดี อ่า เสริมบารมี ชื่อดีเรียกง่าย บารมีด้านไหนคะ ทุกด้าน ราคา 100 บาท 100อีกแล้ว ลดได้ไหมคะ ลดได้ค่ะเอ้ยลดไม่ได้ ลดไม่ได้ ลดได้แต่ลดไม่ได้ 100แล้วนะเมื่อกี้รวม3ต้นที่260 ใช่ค่ะ เขาบอกนี่ต้องแนะนำต้นไม้ก่อนนี่ พี่ต้องอินเสิร์ต อินเสิร์ต อ่ะ อินเสิร์ตเก็บให้มันนิดนึงไม่งั้นน้องตัดก็จะด่าว่าทำไมเราถึงไม่มีอินเสิร์ตต้นไม้มาเลย พี่เห็นแต่หน้าพี่นี่พี่ทำรายการทีวีมาพี่ไม่เคยจะต้องมาเก็บอินเสิร์ตเองเหมือนกันนะนี่ต้องมาเก็บอินเสิร์ตเองใช่เก็บอินเสิร์ตเองอย่างนี้เราก็แบบให้มันเห็นใบ พี่นุ๊ก เห็นอะไร ต้นชื่ออะไรนะครับ เสริมบารมีเหรอ ใช่ เสริมบารมีนะครับน้องตัดต่อนะครับต้นนี้เรียกว่าเสริมบารมีนะครับ ถ่ายแบบเท้าเราเดินบ้างแบบว่า แบบว่าชิคๆหน่อยแล้วก็แบบเหมือนเดินไป กำลังเดินไปมีหลายๆมุมอย่างนี้แล้วก็แพนขึ้น โอ้โห ต้นอุดมทรัพย์ ต้นอุดมทรัพย์อันนี้ต้นชื่อดีหมดเลย ใช่ค่ะเป็นไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกตามบ้าน โอ้แต่ว่าใบนี้แบบมีความด่างมากเลยนะคือเดี๋ยวนี้เขายิ่งด่างยิ่งแพง ใช่ ใช่ ยิ่ ไห ง ม ด่างยิ่งแพงยิ่งด่างยิ่งสวยแต่อันนี้ไม่แพงค่ะ หนูอยากได้ต้นแพงๆอะค่ะ ทำไมไม่บอกตอนมี500มาบอกตอนมี140ฮะมาบอกตอนมี140เนี่ยยังไง ถือว่าต้องกลางเลยถือว่าต้องกลางอย่างนี้พูดไปด้วยรู้สึกเราพูดเราก็ต้องแบบว่ามีสติกับ มิ้นบอกว่าอยากได้ต้นแพง แพง ๆแต่มาบอกตอนที่มีเงินอยู่เหลืออยู่140 ใช่ค่ะ พี่นุ๊กแนะนำหน่อย อยากได้แพง เศรษฐีเงินหนา ไหนนะ เศรษฐีเงินหนา เงินหนาเอาใบก็ต้องหนาสิ หนามาก ใช่ อันนี้บอกเลยนี่สัมผัสนี่รู้เลยว่าใบหนามากแล้วแบบตั้งแบบ แข็งมาก แข็งแบบ ปิ้ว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  เลี้ยงไปไม่มีเงินบางค่ะหนาอย่างเดียวแล้วค่ะ เงินจะงอกหนาขึ้นเรื่อยๆสุดจริง เท่าไหร่ครับ 350 มันเกินนะคุณพี่ แล้ว แล้วมันก็เกินงบไปสิพี่ ยืมเงินก่อน เอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยด้วย เดินตามมิ้น แล้วตามมาคนนี้ มา บางทีเราสามารถถ่ายเหมือนแบบเดินตามตัวเองได้นะ พี่ก็ถ่ายเดินตามตัวเองได้ด้วยแล้วกวักมือ เดินตามมาดิเดินตามมาเลย พูดเลย นี่คือเทคนิค เดี๋ยว เงินไหลมาด่า พี่นุ๊กใจเย็นนะครับผมนี่มือใหม่หลายเรื่องมาก ต้องถือกล้องด้วยต้องพูดไปด้วยแล้วก็ต้องมาแนะนำต้นไม้ด้วยไหนต้นไหนครับพี่ ตัวนี้ค่ะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ เงินไหลมาด่างขาว ต้นนี้เหรอคะ 1,800 บาท 1,800ว่าจะใส่ด่างสวยมาก แต่ด่างมากสวย ทาสีป่ะเนี่ย เอาล่ะนี่ถือว่าภารกิจเราสำเร็จไหมฮะ500 เกินไปนิดนึงค่ะคุณพี่ ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เป็นวอล์กครั้งแรกของผม เดี๋ยวออกเพิ่ม ได้ค่ะ นะฮะจะได้เอาไปให้ผู้ใหญ่แบบแหมเป็นมงคลเหลือเกินแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณพี่นุ๊กด้วย จากสวนลุงเฮงนะครับใครมาที่นี่อยู่ที่ไหนฮะตั้งอยู่ที่ ค่ะ มาที่สวนลุงเฮงได้เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าขอบพระคุณกับภารกิจนะครับวอล์กครั้งแรกของผมด้วยขอบคุณพี่นุ๊กที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณครับ เป็นไงครับพี่เมื่อยแขนดิ พี่พอเข้าใจแล้วล่ะครับเอาละครับเรียกว่าภารกิจวันนี้ ซื้อต้นไม้มงคลฝากผู้ใหญ่500 บาทก็เรียกได้ว่าได้มา5อย่างเลยนะครับนั่นคือวาสนา9ชั้นเศรษฐีใหม่เสริมบารมีอุดมทรัพย์และก็เศรษฐีใบหนาแต่งบประมาณมันเกินไปหน่อยไม่เป็นไรบอกแล้วเดี๋ยววันนี้เพิ่มให้และ5ต้นนี้ฝากผู้ใหญ่คนนั้นคือแม่หนู ขอบคุณมากค่ะ นะครับไปฝากคุณแม่น้องมิ้นนะครับเพราะ ชิลเลย เพราะบอกเลยว่าไม่มีคุณแม่น้องมิ้นก็ต้องไม่มีมิ้นไอโลมาเลย ต้อง ถูกไหมแล้วก็ถ้าไม่มีน้องมิ้นพี่ก็จะไม่ได้มีการทำวอล์กเนี่ยต้องถือกล้องอย่างนี้มันก็ยากนะ มันก็ใช้การฝึกฝนน่ะใช่ไหม ไปแรกๆเราก็เป็นแบบพี่ไหมคือก็ไม่รู้ว่ามันต้องถือยังไงอย่างนี้ป่ะ ใช่แล้วด้วยความที่แรกๆเราตัดต่อเองเราก็จะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนพอตอนหลังคนอื่นเป็นคนตัดต่อ
เขาก็จะมาบอกเราว่าเราพลาดตรงไหน เขาก็จะมาบ่นเราว่า ใช่ อะไรนะอินเสิร์ต แต่ไม่พอ อืม พี่แบบแสงอะไรเนี่ยถ่ายอะไรมาอะไร นี่บอกเลยชีวิตนี้ถ่ายรายการอยู่ในสตูดิโออย่างเดียวกล้องเขามีจัดเอาไว้ให้หมด ไม่เคยต้องมาถือกล้องเองอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน ถือไปด้วย ต้องคิดด้วย ใช่ว่าเราจะเล่าว่าอะไร ไม่ง่ายนะ แต่ก็ไม่ยากค่ะถ้าฝึกฝนใช่ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องบอกเลยขึ้นปีใหม่น้องมิ้นก็มีโปรเจกต์แบบนี้ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น เด็กๆที่ไหนก็มีโอกาสที่เรียกได้ว่ามันเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างน้องมิ้นได้ เอาล่ะก่อนจะจากกันวันนี้ถามน้องมิ้นนิดนึงว่าการเดินทางมีความหมายอะไรกับน้องมิ้นบ้างในชีวิต โอ้มินว่ามันคือบทเรียนชีวิตของมินอะมันคือการเรียนไม่รู้จบแล้วมันก็ทำให้เราเหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น แล้วก็หวังว่าอาจจะมีความสงบในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนถูกปะ ค่ะ เราก้าวเดินออกมาเดินออกจากภาษาก็เรียกว่าคอมฟอร์ตโซนตัวเอง ไปเจออะไรใหม่ๆ และการท่องเที่ยวก็จะมีความหมายกับคุณอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องมิ้นไอโลมาโลนะครับอ่ะสอนพี่หน่อยเวลาเนี่ยปิดรายการปิดรายการวอล์กนี่ต้องปิดไง กดอะไรนะคะ กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดเลยนะครับของ Sense Entertainment นะครับและติดตามนะครับ Amazing เดินหาเรื่องกันได้ใหม่นะครับบ๊ายบาย